อาจารย์ต้อมนะครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับวันนี้นะครับก็มีน้องคนหนึ่งนะครับส่งข้อความมาขอว่าอยากดูคลิปก้าวแบบง่ายๆนะฮะแล้วก็เก๋ๆนะครับเพราะว่ารับงานไว้นะฮะก็วันนี้ว่างๆนะครับก็ช่วงรอเช็คชุดไทยอยู่นะครับช่วงรอช่างเอาชุดไทยมาส่งก็เลยเอาคลิปนะฮะมาทำให้ดูนะครับวันนี้ว่ามันมีทรงผมง่ายๆนะครับที่เราทำแบบไม่ต้องยีก็ได้นะครับเป็นก้าวแบบเก๋ๆเดี๋ยวมาชมกันนะครับว่าวันนี้จะเอาคลิปอะไรมาฝากครับนะครับก่อนอื่นเลยอาจารย์ก็จะแบ่งผมก่อนนะครับก่อนนี้นะแบ่งอยู่ที่ประมาณเกือบหางคิ้วนะครับเฉียงมาแบบนี้นะครับส่วนอีกฝั่งนึงนะฮะก็แบ่งเก็บไว้ด้านหน้านะเดี๋ยวเราค่อยมาทำนะครับเก็บไว้เลยนะครับช่วงนี้เก็บไว้ก่อนเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาเก็บด้านข้างหวีมาเลยนะฮะตรงนี้นะครับหวีมาเลยหวีมาแล้วจับเป็นแนวเฉลียงนะครับเสร็จแล้วเราก็จะยึดด้วยกิ๊บนะใช้กิ๊บกิ๊บดำนะครับยึดตั้งแต่ท้ายทอยเนี่ยเฉียงขึ้นมานะฮะไม่ยึดตรงนะปักเฉียงนะฮะปักในลักษณะของกิ๊บไขว้นะครับให้กิ๊บได้ซ้อนกันนะครับลักษณะให้กิ๊บซ้อนกันแบบนี้นะฮะให้กิ๊บได้ไขว้กันแบบนี้โอเคมืดไหมให้กิ๊บไขว้กันขึ้นไปอย่างเงี้ยนะครับสอดจากครึ่งตัวนะฮะไขว้กันขึ้นไปเลยนะฮะถ้าเราติดกิ๊บตรงๆบางทีมันจะรั้งแล้วทำให้ด้านล่างเนี่ยมันเพเยอออกนะเพราะฉะนั้นให้ติดกิ๊บไขว้กันขึ้นไปเลยนะมันจะได้ตึงนะฮะเสร็จแล้วก็ฉีดสเปรย์ไว้เสร็จแล้วอาจารย์ก็จะปล่อยด้านหน้านะครับปล่อยลงมาเลยที่เราเก็บไว้เบี่ยงมาทางซ้ายนี่ขอโทษนะเบี่ยงมาทางเนี้ยทางขวามืออาจารย์เนี่ยนะครับกิ๊บปากเป็ดหนีบไว้ก่อนนะฮะกิ๊บดำยึดตัวนี้ไว้ตัวหนึ่งนะครับเพื่อไม่ให้ผมหลุดนะฮะเสร็จแล้วเราพลิกกลับบิดอย่างนี้นะฮะพลิกกลับบิดเข้ามาปล่อยกิ๊บปากเป็ดแต่งข้างหน้าขึ้นนะฮะหลังจากที่เรายึดกิ๊บตรงนี้แล้วนะครับมันก็จะเป็นรอยพับแบบนี้นะฮะเสร็จแล้วเราก็จะเขี่ยด้านล่างแล้วก็ตัดช่อนี้ขึ้นมานะครับตัดขึ้นมาเดี๋ยวเราจะเอามายึดกับกิ๊บที่เราติดไว้ตรงด้านหลังนะฮะที่ตัดเป็นแนวเฉลียงไว้นะฮะล้วงเหมือนเดิมนะฮะใช้ติ้วชี้เกี่ยวขึ้นมาก็เอากิ๊บปักเข้าไปกิ๊บปักย้อนเข้าไปนะครับโอเคนะฮะหลังจากที่เราปักกิ๊บตัวนี้แล้วเราก็จะมาตัดผมขึ้นไปใหม่นะครับช่อใหม่ขึ้นมาอีกนะฮะตัดเป็นแนวเฉลี่ยขึ้นไปเหมือนเดิมใช้นิ้วช้อนด้านล่างนะครับโยกขึ้นตรงนี้ใช้กิ๊บล็อกเหมือนเดิมนะครับนะเราก็ใช้กิ๊บล็อกกันทำแบบนี้นะฮะไปถึงด้านหลังเลยครับตัดช่อที่3ขึ้นมานะครับยกขึ้นปึ๊บเก็บเข้ามาก็ปักกิ๊บ
อันนี้คือประโยชน์ของที่เราล็อกตรงนี้ไว้นะฮะทำแบบนี้ไปจนรอบเลยนะครับด้านล่างขึ้นมาอีกเหมือนเดิมนะครับเราก็ตัดด้านล่างขึ้นมาค่อยๆหวีนะครับถ้าตรงไหนมันพันกันให้ใช้หางหวีเขี่ยค่อยๆดึงขึ้นพอมาถึงตัวนี้บิดมือนิดนึงนะฮะบิดช่องนี้นิดนึงก่อนที่จะใช้กิ๊บยึดไว้นะครับแล้วเราก็ตัดขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับทีละช่อบิดตรงช่วงที่เราจะติดกิ๊บนิดนึงไว้อย่างเงี้ยค่อยๆบิดนะครับแล้วเราก็ใช้กิ๊บยึดไว้อาจารย์จะพยายามเวลาบอกเวลาอาจารย์สอนนะอาจารย์จะบอกว่าเราต้องก้าวผมให้ได้ทุกทรงทุกแบบนะครับเพื่อที่เราจะประยุกต์ใช้ได้นะบางคนมาเรียนก็จะเอาแต่มวยต่ำซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ใช้อยู่นะครับมวยต่ำในหัวใจสำคัญก็อยู่ที่การทำความทุยแค่นั้นเองนะฮะส่วนทรงอื่นเนี่ยเราจะต้องใช้ด้วยนะครับเสร็จแล้วก็ทำเหมือนเดิมนะฮะถ้าเราทำได้ทุกทรงนะครับทรงนี้ก็คือจะคล้ายๆดัดแปลงมาจากทรงกล้วยหอมนะครับติดกิ๊บให้อยู่นะครับเราก็ทำอย่างเงี้ยนะฮะทำจนถึงช่อสุดท้ายเลยนะครับก็จะวนมาจนถึงด้านข้างใช้กิ๊บยึดเหมือนเดิมเราจะเก็บตรงนี้นะครับช่อสุดท้ายก็จะมาจบตรงข้างใบหูตรงนี้พอดีเก็บยึดเข้าเสร็จแล้วเราก็จะรวมปลายผมตรงนี้ช่อนะครับเพื่อให้เก็บเข้าไปอยู่ในช่อนี้เข้าไปซ่อนอยู่ด้านในของช่อนี้แล้วก็ใช้สเปรย์ฉีดครับแล้วก็เสร็จแล้วนะครับการก้าวผมเบี่ยงข้างเก๋ๆนะครับด้านหน้าก็ยกนิดนึงนะฮะอันนี้ถ้าเราอยากได้ทุยก็ยีแต่นี้ลูกค้าน้องที่ขอมาบอกว่าขอแบบไม่ยีเลยนะฮะก็คือใช้กิ๊บเนี่ยยึดไขว้ไว้ก่อนนะฮะเพื่อให้ผมเนี่ยมีหลักนะครับพอมีหลักเสร็จแล้วเราก็จับผมเบี่ยงนะก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะไปงานเลี้ยงติดเครื่องประดับนะต่างหูสักนิดนึงตรงช่วงนี้นะเครื่องประดับเก๋ๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นทรงที่ดัดแปลงนะครับมาจากทรงพับกล้วยหอมนะครับอาจารย์ก็พยายามเหมือนที่บอกนะครับว่าเวลาเราเรียนก้าวพยายามให้ก้าวได้ทุกทรงนะครับบางคนมาเรียนเนี่ยจะเลือกเรียนเฉพาะก้าวมวยต่ำนะครับซึ่งจริงๆมวยต่ำเนี่ยหัวใจสำคัญก็คือตรงสร้างความทุยนะครับแล้วเรามาดัดแปลงแต่จริงๆแล้วเนี่ยควรจะเรียนก้าวให้ได้ทุกทรงเพื่อที่จะไปดัดแปลงได้หลายๆแบบนะครับวันนี้อาจารย์ก็เอาทรงก้าวเก๋ๆง่ายๆทำไม่นานเลยทรงนี้นะครับแป๊บเดียวนะครับอันนี้โอเคเนาะพอเข้าใจนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ